อ
รับบัตรของเรานะคะถ้าจองแล้วนะคะทุกท่านสามารถจองตั๋วเรือตรงนี้แล้วก็ไปไหว้พระประจำกรุงกับเจอแล้วทำไมไม่อะไรเสื้อขาวนี่มาสั่งมาดาวดาวแดงอะไรมูตุ๊กตาบาร์บี้ตาลแท้นะคะลูกค้าหวานน้อยนุ่มนำขนมตาลจ้าแล้วซื้อก่อนได้นะคะ วันนี้บ่าย2หมดหรือเปล่าเนี่ยว่าไม่กลับมา
ำแบงค์หาเรื่องส่วนตัว มองตอนกินเวรเขาโชว์คือแป๋วแหววมาแทนคือแป๋วแหววว่ายืนบังเขาแล้วคือไปอยู่ข้างนี้รถป้านิวเผาในซอยนี้นะพี่เข้าไปเที่ยวได้ครับ อันนั้นมันอีกเรื่องนึงไง นาฬิกาเก็บไปเรียบร้อยนะไม่มีรถมีตัวอย่างให้เลือกตรงนี้นะคะมีรองเท้าแตะแล้วก็มีด้านข้างนะคะ
มันหน่อกะลาให้ชิมนะครับดอกไม้ทอดจ้ะ ค่ะ ชิมรสชาติได้จ้ะ ว่าสิ